เดี๋ยวเก็บของแป๊บหนึ่งสวัสดีครับผมฟีฟ่ามาจากซาสเปานะครับวันนี้ผมมีเรื่องที่จะมาทำแตกต่างจากปกตินิดนึงปกติช่องผมทำวีล็อกพวกอาหารหรือในอนาคตผมมีคลิปสั้นอะไรพวกนี้โผล่ขึ้นมามีรีวิวบ้างแต่ในวันนี้ผมเลือกมาทำงานฝั่งอาร์ตนิดหนึ่งผมจะทำสิ่งที่เรียกว่าอาร์ตเทอราปีนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยชัวร์ว่าอาร์ตเทอราปีคืออะไรก็คือการใช้ศิลปะในการเทอราปิสแล้วก็ยอมรับจิตใจและตัวตนของเราเนาะมันก็เหมือนกับศาสตร์แห่งความเข้าใจในตัวเองเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกๆคนมีช่วงเวลาที่รู้สึกไม่สบายใจอาร์ตเทอราปีคือการวาดรูปและให้ปล่อยให้ตัวของเราได้ปล่อยสิ่งที่เราเก็บเอาไว้ออกมาบนผืนผ้าหรือกระดาษบันทึกความหมายบางสิ่งบางอย่างลงไปในที่หนึ่งส่วนของผมอยากรู้ลึกๆแล้วว่าความรู้สึกผมมันเป็นยังไงกันนะผมมีปัญหาอย่างนี้มาตลอดบางครั้งผมรู้สึกเหมือนผมไม่เข้าใจใครเลยไม่ชัวร์ด้วยซ้ำว่ารู้สึกยังไงบางคนเขาบอกว่าให้ไปลองทำอาร์ตเทอราปีดูมันช่วยลดความอึดอัดพวกนี้ไปได้เยอะเลยดีไม่ดีเราเข้าใจตัวเองมากขึ้นด้วยบางอย่างที่เราไม่อยากยอมรับบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันถ่วงเรามันอึดอัดหรือคับแคบอยู่ในใจของเราอย่างแรกเลยเรามีเจ้าแคนวาสตรงนี้วางไว้อยู่นี่คือพื้นที่ปลอดภัยนี่คือที่ที่เราจะแสดงสิ่งที่เราเก็บไว้ออกมาสิ่งที่ผมทำคือผมทำจิตใจให้ว่างก่อนแผ่นผืนผ้าใบมันว่างเปล่าครับที่นี่ไม่มีอันตรายอะไรให้เราต้องกังวลที่นี่คือสถานที่ปลอดภัยของทุกๆคนที่นี่คือสถานที่ปลอดภัยของผมเราเตรียมแคนวาสเราเตรียมสีเตรียมผู้กันเตรียมอะไรก็ตามที่เราคิดว่าเราใช้บันทึกลงไปในพื้นที่ว่างอันนี้ให้มือของเรามันหยิบไปเองครับให้เราเลือกด้วยสัญชาตญาณตอนนี้เรามีของที่เราต้องการครบแล้วและอย่างสุดท้ายคือจิตใจที่เงียบสงบและว่างเปล่าครับตอนนี้ปล่อยให้ความรู้สึกของทุกๆคนที่กำลังทำอยู่นะครับรวมถึงผมด้วยให้รู้สึกถึงความอึดอัดภายในใจคับเคืองอะไรเราแค่ต้องถามตัวเองว่าตอนนี้มีอะไรที่คับเคืองรู้สึกแย่อะไรหรือเปล่าของทั้งหมดที่ผมหยิบมาในตอนนี้ผมหยิบมาด้วยความรู้สึกนะครับผมจงใจเลือกแคนวาสรูปวงลีเพราะเหมือนกับไข่ครับตัวตนที่ผมกักเก็บไว้แล้วมันไม่เคยหลุดออกมาตลอด20 ปีผมจงใจเลือกใช้สีเทียนเพราะเจ้าสีเทียนมันคือสีที่ได้ใช้ตั้งแต่เด็กครับสำหรับผมความเป็นเด็กมันสื่อได้หลายอย่างไม่ว่าจะมีเยอะหรือน้อยผมมั่นใจว่ามันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในตอนนี้ครับทุกสีที่ผมจับผมรู้สึกโกรธผมรู้สึกเศร้าตอนที่ผมหยิบสีม่วงอันนี้มาผมรู้สึกโดดเดี่ยวสีเหลืองความปลอดภัยสีเขียวเหมือนกับบางสิ่งที่กำลังลุกลามตัวของผมสีน้ำเงินคือความแหลกสลายในใจของผมสับสนผมว่าสัญลักษณ์สีดำเป็นตาประทับการกักขังสีส้มเพิ่มความร่ำร้อนผสมผสานกับทุกสีที่ผมได้ระบายลงไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้ต่อจากนี้การระบายแต่ละอันมีอารมณ์ที่แตกต่างกันถึงแม้จะเป็นสีเดียวกันแต่ผมกลับรู้สึกไม่เหมือนกันสักอันมันคงลำบากที่จะอธิบายด้วยแค่เพียงสีเดียวความรู้สึกของผมมันเลือกสีนั้นในการลงไปบนพื้นที่แห่งนี้นะครับผมมองไปที่ภาพของเขาผมมองเข้าไปที่ใบหน้าเขาตาปากจมูกหรือแม้แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใต้รอยยิ้มอันนั้นของเขานี่คือเพื่อนของผมที่อยู่กับผมมานานที่สุดตลอด20 กว่าปีเขาอยู่กับผมมาโดยตลอดเขาล้นไปด้วยสีที่หลากหลายเขาล้นไปด้วยสีที่เป็นเหมือนเปลวเพลิงตัวความรู้สึกของผมเป็นคนวาดให้
โดยสมบูรณ์แบบครับช่วงนี้เราอยู่ในช่วงที่เราจะมาทำความรู้จักกับเจ้าเพื่อนของผมตรงนี้นะครับสิ่งแรกที่เราทำกับคนที่เพิ่งรู้จักคือเราอยากแนะนำตัวเขาก่อนถึงเขาอยู่มานานแค่ไหนเราก็ยังไม่รู้จักเขานะตอนเนี้ยเพราะฉะนั้นผมจะเป็นคนแนะนำตัวสวัสดีครับผมชื่อฟีฟ่าผมชื่อคุณคัมมิงผมถามเขาว่าเขากำลังรู้สึกไงอยู่เขาบอกว่าเขาแค้นมากเขาโกรธมากๆแล้วเขาปล่อยออกไปไม่ได้แล้วเขาต้องการความเข้าใจเขาไม่อยากให้เราเอาคนที่เขาแค้นมาอยู่ใกล้ๆอีกแล้วคนแบบนั้นคนประเภทนั้นเขาไม่อยากได้อีกแล้วแล้วเขาก็ยังบอกกับผมอีกว่าที่สำคัญที่สุดคือการที่เรานะต้องกอดรับคนที่เขารักเราสิ่งที่มันคาอยู่ในใจของเราคือความแค้นแล้วเขาพยายามบอกว่ามีคนรักเรามากกว่าพวกคนแบบนี้ตั้งเยอะเราอย่าจมปักกับอะไรที่เป็นทำให้เรารู้สึกแย่และนั่นคือคุณคัมมีที่ผมได้ทำความรู้จักกับเขาการที่เราวาดอาร์ตพวกนี้ในกระดาษหรือพื้นที่พวกนี้คือพลังงานพวกนี้ของเรามันล้นออกไปเราไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้การควบคุมมันไม่ใช่การลบมันออก 100% เนี่ยเพราะว่าตามหลักแล้วคุณคัมมีของผมเนี่ยเขาพยายามช่วยผมเขารู้ว่าผมไม่ชอบอะไรมีปัญหาอะไรปฏิเสธอะไรปฏิเสธความจริงเรื่องไหนผมรู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณคุณคัมมีที่ได้บอกผมเรื่องพวกนั้นแต่ว่าในสเต็ปขั้นต่อไปผมต้องใช้สีขาวมาระบายทับเจ้าคุณคัมมีภาพวาดนี้หรือว่าแคนวาสนี้มันเหมือนเป็นหัวใจของเราไม่มีพื้นที่ให้กับอย่างอื่นเลยเหรอนอกจากสิ่งที่คุณคัมมีเขาพูดถึงความรู้สึกด้านลบพลังงานทั้งหมดนี้ผมระบายสีขาวลงไปผมไม่อยากให้มันถูกลบแต่ว่าผมอยากให้เจ้าสีสันเหล่านี้อยู่ในการควบคุมของผมมีพื้นที่ให้กับความรู้สึกอื่นของผมที่กำลังจะถูกบันทึกลงไปในตัวพื้นที่ว่างผมต้องการที่จะสร้างพื้นที่ใหม่ให้กับความต้องการและตัวตนของผมอะไรคือตัวของผมอยากจะบันทึกมันไปพร้อมกับหุ่นคัมมีที่อยู่ตรงนี้สีที่ผมชอบที่สุดคือสีขาวครับสีขาวเยือกเย็นสงบสุขุมว่างเปล่าผมหยิบสีที่ผมชอบที่สุดผมค่อยๆแต้มลงไปผมค่อยๆสร้างภาพที่หนาวเหน็บผมมีพื้นที่ให้กับไออุ่นและความเย็นที่อยู่เหนือคุณคัมมีและดวงดาวปาฏิหาริย์ที่กำลังล่วงหล่นให้เราได้ขอพรกันคำปรารถนาของความอบอุ่นนั้นสักวันจะเฉิดฉายออกมาผมเลือกสีขาวสีส้มให้กับความอบอุ่นสีเหลืองความศักดิ์สิทธิ์และการนำทางและนี่คือภาพของผมเราได้ทำแล้วถามว่าเรารู้สึกยังไงเนาะเพราะที่ผมเป็นคนไม่ค่อยภูมิใจกับผลงานตัวเองขนาดนั้นผมไม่ค่อยเชื่อมั่นในสิ่งที่ผมทำแต่ว่าผมรู้อย่างหนึ่งคือในงานเนี้ยผมรู้สึกรักมันไม่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ผมเสียเวลาในการทำมันเลยแม้แต่น้อยผมรู้สึกว่าผมได้เห็นสิ่งที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนภายในตัวของผมเองแล้วก็ผมแบบต้องขอบคุณเพื่อนๆที่นั่งดูวิดีโอนี้จนจบนะเพราะว่าแบบช่องเราใหม่มากเราไม่มีใครเลยตอนนี้แบบมีเพื่อนนั่งดูทำงานอาร์ตอย่างนี้รู้สึกดีนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีใครอยากตีความงานอาร์ตหรืออยากคุยก็ลงในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยผมแบบอยากรู้ว่าคนดูผมนะเป็นคนยังไงบ้างผมอยากเข้าใจเขาแล้วก็ผมอยากเข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้นโอเคครับขอบคุณที่ชมคลิปครับ